ผจญภัยสู่มนต์เสน่ห์แห่งเทศกาลน้ำแข็งทะเลสาบชิโคสึช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เตรียมพบกับเทศกาลน้ำแข็งสุดอลังการริมทะเลสาบชิโคสึโดดเด่นด้วยประติมากรรมน้ำแข็งที่แกะสลักอย่างประณีตท่ามกลางวิวทิวทัศน์ธรรมชาติขาวโพลนสุดตระการตาเดินผ่านอุโมงค์น้ำแข็งอันตื่นตาชื่นชมความงามของงานศิลปะแบบแช่แข็งสนุกไปกับกิจกรรมฤดูหนาวสำหรับทุกเพศทุกวัยมาสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจในเทศกาลน้ำแข็งแห่งปีซึมซับบรรยากาศโรแมนติกที่อบอวลไปด้วยแสงสีถึงเวลาที่คุณต้องมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของเทศกาลนี้ด้วยตาตัวเองบอกให้โลกได้รู้ว่าคุณพร้อมจะไปค้นหาความงดงามแห่งฤดูหนาว